The New Avatar 11 รุ่น Minor Change ครับของปี 2026 ได้รับการอัปเกรดเป็นที่เรียบร้อยมีการทำให้รุ่นนี้เนี่ยรองรับเวอร์ชั่นที่ขับเคลื่อนแบบ 4 ล้อด้วยนะครับเพราะว่าเดิมที Avatar 11 นะจะมีเฉพาะเวอร์ชันที่เป็น Rear Wheel Drive หรือว่าการขับเคลื่อนล้อหลังเท่านั้นแล้วก็ก่อนหน้านี้แบตเตอรี่จะมีให้เลือกขนาดตั้งแต่90กิโลวัตต์ไปจนถึง116กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดรอบนี้ครับทุกรุ่นเนี่ยที่ไม่รวมกับรุ่น Royal Edition นะเอาจริงมันเหมือนกันหมดนั่นแหละ Royal Edition ก็จะเป็นแตกต่างหรูหราขึ้นอีกในระดับแต่ว่าเรื่องของพละกำลังเรื่องของแบตเตอรี่นะครับจะมีความคล้ายคลึงกันเดี๋ยวผมจะสรุปให้ได้ฟังแต่หลักใหญ่ใจความของ New Avatar 11 รอบนี้เป็นการปรับในส่วนของเรื่องของดีไซน์เล็กน้อยครับเรื่องของล้อแม็กแต่หัวใจสำคัญจะอยู่ในฝั่งของตัวระบบช่วงล่างด้วยที่จะมาพร้อมระบบ MR หรือว่าระบบ Magnetic นะครับหรือว่าเขาจะเรียกว่า MR Suspension หรือว่าระบบช่วงล่างแบบแม่เหล็กไฟฟ้ามี 2 รุ่นย่อยทั้งรุ่นที่เป็น Ultra ขับเคลื่อนล้อหลังครับที่เป็น Rear Wheel Drive แล้วก็รุ่น All Wheel Drive นะฮะคันนี้ที่อยู่กับพวกเราเป็นรุ่น All Wheel Drive เพราะว่าเมื่อวานเราได้ลองขับรุ่น Rear Wheel Drive มาแล้วนะครับเดี๋ยวผมพาทุกคนพรีวิวรอบคันคร่าวๆนะครับสำหรับตัวบอดี้รถภายนอกแล้วดูภายในด้วยและหลังจากนั้นเรามาดูเรื่องของประสบการณ์การขับขี่กันนะครับตอนนี้ที่เราได้นำมาขับขี่ทดสอบกันนะครับจะเป็นคันสีดำตัวนี้ฮะเป็นคันสีดำทางฝั่งของ Avatar 11นะครับก็จะมีให้เลือกทั้งหมด4สีนะฮะสีดำเนี่ยก็จะไม่ได้เสียค่าเพิ่มมูลค่าเพิ่มเพราะว่าตอนนี้ราคาทางการก็ออกมาแล้วนะครับเริ่มต้นในรุ่นอัลตร้านะฮะรุ่นขับเคลื่อนล้อหลังอยู่ที่ 2,299,000 บาทนะครับก็ 2.299 นะฮะก็ถือว่าเท่าเดิมกับรุ่นที่เป็น Long Range ตัวที่เป็น All Wheel Drive คือตัวขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยราคาจะต่างกันมา 200,000 ก็จะอยู่ที่ 2,499,000 บาทนะครับส่วนที่ต่างขึ้นมาคือเรื่องของมอเตอร์เท่านั้นพละกำลังจะสูงขึ้นนะครับมิติตัวรถความยาวของตัวรถครับอยู่ที่ 4,880 มิลลิเมตรครับความกว้าง 1,970 มิลลิเมตรความสูง 1,601 มิลลิเมตรครับและมีระยะฐานล้อยาว 2,975 มิลลิเมตรนะฮะรุ่น Ultra และรุ่น Ultra All Wheel Drive จะมีทั้งหมด5ที่นั่งส่วน Royal Edition จะมี4ที่นั่งน้ำหนักของตัวรถครับถ้าเป็นรุ่นขับล้อหลังอย่างเดียวนะจะอยู่ที่ 2,260 กิโลกรัมแล้วก็ตัว All Wheel Drive จะอยู่ที่ 2,425 กิโลกรัมครับส่วนของฝั่งการดีไซน์ครับก็จะรูปลักษณ์คล้ายๆเดิมครับของ Avatar 11นะก็ไม่ได้เปลี่ยนโฉมอะไรจนทำให้เรารู้สึกว่าจำไม่ได้นะครับไฟหน้าเป็นรูปแบบ F shape ครับก็จะเป็นขีดอยู่ข้างบนตรงนี้แล้วก็นี่คือไฟหลักที่เป็นไฟ LED สำหรับการส่องตัวนี้ก็จะเป็นไฟที่มาพร้อมพวกไฟ Daytime Running Light มากกว่า100ดวงของที่เป็นไฟ LED นะครับก็จะเห็นตัวโลโก้ Avatar ตรงนี้นี่เป็นช่อง Air Curtain ช่องระบายอากาศเข้าไปมีเรดาร์ในการช่วยขับขี่รองรับฟีเจอร์การเปลี่ยนเลนนะครับก็คือระหว่างที่เราใช้ IACC นะครับเป็นการควบคุมให้อยู่ในเลนและเราสามารถเปิดไฟเลี้ยวซ้ายหรือขวาเพื่อที่จะเปลี่ยนเลนรถจะเปลี่ยนให้อัตโนมัตินะครับเหมือนกับทางฝั่งของ Tesla ที่มาพร้อมระบบ EAP ประมาณนั้นเลยอันนี้ก็คือมาให้ในรุ่นนี้มีกล้องรอบคันมาให้เหมือนเดิมครับรูปลักษณ์คล้ายๆเดิมเหมือนกันเลยแล้วก็จะมีการเล่นขีดตรงนี้หน่อยเพื่อให้เล่นเป็นเส้นสายนะครับตัวนี้เป็นสีดำแล้วก็เป็นเล่นขีดตรงนี้ไปนะฮะมาดูส่วนหลักๆที่เปลี่ยนแปลงนะครับนั่นก็คือทางฝั่งของล้อตอนนี้ทุกรุ่นของ Avatar 11มาพร้อมล้อขนาด22นิ้วและเป็นลายใหม่ลายนี้เขาจะเรียกว่าลาย Spiral นะครับซึ่งเราก็จะเห็นเป็นคล้ายๆรูปสัญลักษณ์แบบหกเหลี่ยมเข้ามาแล้วก็จะมีคล้ายๆรูปแบบตัว Y นะฮะแต่ Y ตรงเนี้ยมันจะเล่นสีเงาแต่ว่าตรงนี้จะเล่นเป็นสีดำแล้วก็ที่แตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือแคลิเปอร์เบรกครับตัวนี้จะเป็นสีเหลืองมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงแค่เรื่องของแคลิเปอร์เรื่องของสีเท่านั้นนะครับตัวดิสเบรกเป็นดิสเบรกแบบเบมโบจากเบมโบนะครับแล้วก็จานเบรกใหญ่ขึ้นแล้วตัวเบรกเองมาพร้อม4พอร์ตครับก็รองรับการเบรกทำให้ความเร็วที่เราขับจาก100กิโลเมตรต่อชั่วโมงหยุดนิ่งที่ศูนย์ต่ำกว่า35เมตรอันนี้ก็คือจะเป็นการควบคุมนะครับช่วยให้ทำให้ตัวรถนั้นเราหยุดได้รถ2ตันกว่าหยุดได้ต่ำกว่า35เมตรจาก100ถึง0กิโลเมตรนะครับอันนี้คือเรื่องของล้อแม็กกับดิสเบรกระบบช่วงล่างเนี่ยจะยังคล้ายคงเดิมนะครับด้านหน้า Double Wishbone ปีกนกแบบคู่ด้านหลังเป็น Multi Link แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือจะเป็นตัวช็อคอัพจะเป็นแบบสปริงทุกรุ่นตอนนี้ The New Avatar 11 Minor Change เนี่ยจะใช้เป็นแบบสปริงแต่เป็นสปริงแบบไฟฟ้าระบบ MR Suspension
มาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังให้เข้าใจกันง่ายๆว่าหลักการทำงานของระบบ MR Suspension นี้คืออย่างไรนะครับเอาง่ายว่าเป็นโชคอัพระบบไฟฟ้าที่จะมีไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องในการทำงานในตัวกระบอกโชคครับเราจะรู้ว่ามันจะมีน้ำมันอยู่ข้างในนะครับซึ่งน้ำมันนั้นก็จะมีวาล์วเพื่อที่ควบคุมการไหลของน้ำมันถ้าน้ำมันไหลเร็วนะครับหรือว่าความหนืดน้อยโชคจะนิ่มดังนั้นเวลาที่เราขับไปบนถนนขรุขระมันจะซับแรงได้ดีเพราะว่านุ่มนวลประมาณนี้หลักการทำงานจะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าถ้าน้ำมันไหลได้ช้าหรือว่ามันแข็งมันจะทำให้โชคตัวนั้นมันตึงถ้าโชคตึงจะดีตรงที่รถจะไม่ค่อยยุบยืดนะฮะดังนั้นมันจะมีความเสถียรในการขับขี่โดยเฉพาะในย่านของความเร็วสูงถ้าโชคมันแข็งเราจะรู้สึกว่าอย่างเช่นพวกรถแข่งทำไมถึงโชคแข็งเพราะว่ามันจะทำให้ตัวรถไม่ค่อยขึ้นลงบ่อยนะครับมันจะมีความแข็งหน่อยแต่ว่าสามารถคอนโทรลตัวรถได้ดีดังนั้นการทำงานของระบบแมกเนติกตัวนี้นะครับน้ำมันในกระบอกโชคเดิมทีเป็นไฮดรอลิกธรรมดาแต่เขาจะใส่อนุภาคของผงเหล็กเข้าไปที่อยู่ข้างในน้ำมันตัวนั้นนะครับแล้วก็จะมีขดลวดไฟฟ้าที่อยู่ในกระบอกโชคตัวขดลวดไฟฟ้ากับน้ำมันตัวนี้ก็คือตัวแปรถ้าสมมุติว่าการที่ขับไปปกตินะครับน้ำมันมันก็จะหนืดในอัตราที่เขากำหนดเอาไว้ให้ความนุ่มนวลพอดีดังนั้นเวลาที่เราขับไปเนี่ยมันก็จะนุ่มๆใช่ไหมแต่ถ้าหากว่าสมมุติว่าเราสั่งกระแสไฟฟ้าเนี่ยหรือตัวคอมพิวเตอร์สั่งตัวกระแสไฟฟ้าเข้าไปปล่อยเข้าไปเพื่อจะบอกว่าตอนนี้ถนนมันราบเรียบนะแข็งเรียบไม่มีพวกแบบตะปุ่มตะปำหรือว่าพวกรูอะไรต่างๆนะเขาก็จะทำให้ช่วงล่างมันแน่นขึ้นหรืออีกกรณีหนึ่งยกตัวอย่างเช่นคุณขับรถครับเร็วๆแล้วก็กำลังจะเข้าโค้งซ้ายนะครับเขาก็จะบังคับให้โชคด้านขวามันจะแข็งขึ้นนะครับเพื่อที่จะรับน้ำหนักเพื่อให้มันไม่ยุบลงจนเกินไปถ้ายุบลงคือตัวรถมันจะเอียงไปด้านซ้ายใช่ไหมเราจะเข้าโค้งอย่างเงี้ยรถมันจะแบบพยายามเอียงตัวด้านซ้ายมันจะเข้าอย่างเงี้ยด้านขวามันจะเปิดนะครับดังนั้นเขาจะทำให้โชคด้านซ้ายแข็งขึ้นแล้วก็ด้านขวามันก็เลยไม่ยืดเยอะทำให้ตัวรถนั้นมีความเสถียรนะครับอันนี้คือหลักการของเขาระบบคอมพิวเตอร์ของตัวรถจะทำการคำนวณแล้วก็ขดลวดตัวนี้การตอบสนองของเขาจะเร็วมากๆครับ 1,000 ครั้งใน1วินาทีในเสี้ยววินาทีเท่านั้นมันเหมือนมีเวทมนต์ครับที่จะคอยเสกให้ตัวผงเหล็กเหล่านั้นเรียงตัวให้มันเหนียวแน่นเกาะตัวให้ไฮดรอลิกมันแข็งหรือว่าให้ตัวน้ำมันตัวนั้นมันไหลได้ง่ายนี่ครับมันจึงทำให้นุ่มแล้วก็แข็งได้ในเสี้ยววินาทีเท่านั้นให้เหมาะสมกับการขับขี่นี่คือหลักการทำงานทั่วๆไปของโชคอัพที่เป็นแบบแม่เหล็กไฟฟ้านะครับดังนั้นตัวนี้เองครับจะสามารถปรับเปลี่ยนตามโหมดการขับขี่เราจะเลือกแบบคอมฟอร์ตช่วงล่างก็จะกลายเป็นคอมฟอร์ตนะครับเลือกเป็นสปอร์ตก็ได้ช่วงล่างก็จะกลายเป็นสปอร์ตหรือคุณจะปรับเองตามโหมดการขับขี่อย่างเช่นที่เป็นกำหนดเองหรือว่าคัสตอมไมซ์คุณเลือกได้ว่าคุณอยากจะได้ช่วงล่างแบบไหนเขาจะสามารถปรับได้นี่คือหัวใจหลักสำคัญของช่วงล่างใน Avatar วันรอบนี้นะครับเราได้ลองมาแล้วถือว่าทำงานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวแล้วก็มีคำถามหลากหลายคนอาจจะถามว่าแล้วตัวนี้เอาไปใช้กับ Avatar รุ่นก่อนหน้าได้ไหมบอกว่าใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องแค่ฮาร์ดแวร์อย่างเดียวมันเกี่ยวข้องกับตัวซอฟต์แวร์ด้วยนะครับอันนี้คือระบบของช่วงล่างอื่นๆครับที่คล้ายๆกันแล้วก็ที่มีความโดดเด่นหน่อยก็จะเป็นตัวนี้ครับตัวนี้เนี่ยกระจกด้านหลังเนี่ยจะมาพร้อม privacy guard เราจะเห็นแล้วว่าด้านหน้าสามารถมองทะลุได้ด้านหลังก็จะเป็นฝั่งของความทึบนะครับล้อไซส์ยางหน้าหลังเท่ากันให้มา22นิ้วนะฮะทั้ง all wheel drive และ rear wheel drive แทบเรียกได้ว่าล้อชุดเดียวกันเลยยางเซตเดียวกันเลยเรารู้สึกว่ารุ่นที่ถูกกว่า 2.2 ล้านเนี่ยน่าจะได้ล้อที่เล็กกว่ายางเล็กกว่าไม่ล้อเดียวกันลายเดียวกันหมดเลยครับต่างกันแค่ว่าคุณจะเอาแรงเหรอเป็น dual motor ให้ถ้าคุณจะเอาขับหลังอย่างเดียวนะครับวิ่งได้ไกลก็เอาตัวนี้ไปนะครับนี่ยางของเขาที่ให้มานะครับเขาจะใช้ยางของ Continental ตัวนี้ฮะ Continental ในรุ่น Premium Contact 6นะฮะหน้ายาง265 40 R22 VXL นะครับไซส์เดียวกันมาให้ลักษณะคล้ายคลึงกันนี่ครับก็จะเป็นดีไซน์ด้านข้างมีสเกิร์ตด้านล่างที่เล่นออกมามีลายเส้นขีดแล้วก็จะมีช่องแอร์นะครับหรือว่าช่องอากาศไหลออกมาจากตรงนี้นะครับนี่ออกมากับประตูตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ประตูทั้ง4บานจะเป็นประตูแบบไฟฟ้าและรองรับแบบซอฟต์โค้ดไม่ว่าจะเป็นบานด้านหลังนะครับหรือว่าบานด้านหน้าเปิดออกมาอย่างเงี้ยก็จะมีระบบที่ป้องกันการเปิดชนด้วยนะครับ
แล้วเราก็จะใช้ปิดเข้าไปได้จะเหยียบเบรกแล้วก็เข้าไปหรือว่าเราจะปิดแบบปกติก็ได้เช่นเดียวกันนะครับตัวรถเองก็ยังคงมาพร้อมกุญแจที่เป็นแบบฟิสิกอล1อันที่เป็นกุญแจรีโมทไร้สายทำให้ควบคุมได้แต่ผมแนะนำว่าให้ทุกคนใช้ควบคู่กับตัวแอปพลิเคชันบนมือถือของแอป Avatar เพราะว่าตัวนั้นก็จะสามารถทำให้กลายเป็นดิจิทัลคีย์ด้วยอันนี้ผมว่ามีความสะดวกเราไม่ต้องพกกุญแจหลักๆผมจะพกกุญแจที่เป็นฟิสิกอลเนี่ยเอาไว้ในรถเผื่อว่าเอาไว้ล้างรถอะไรประมาณนี้ใน in case ตัวนั้นนะครับแล้วก็เราสามารถดูสถานะจากแอปพลิเคชันบนมือถือได้สะดวกกว่าเราดูสถานะทุกสิ่งทุกอย่างได้รถจอดไหนแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่นะครับสถานะของตัวรถเป็นอย่างไรให้ใช้ตัวนั้นควบคู่กันไปด้วยรถยนต์ไฟฟ้ามันเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิตของเราเราไม่ต้องยึดติดกับเรื่องเดิมๆอีกต่อไปครับการที่มีกุญแจฟิสิกอลให้อยู่มันก็สะดวกนะฮะแต่สิ่งที่สะดวกมากกว่าคือดิจิทัลคีย์ตัวนี้ใช้บนมือถือของเราได้เลยเพราะทุกคนก็พกมือถืออยู่แล้วในทุกวันนี้นะครับคราวนี้มาดูโซนด้านหลังกันบ้างครับก็คล้ายๆคลึงเดิมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นขนาดเล็กๆเอาง่ายๆว่ามองยากก็ใช้เหมือนเดิมครับเป็นกล้องที่ส่องด้านหลังแล้วก็นำภาพตัวนี้ไปแสดงที่บนกระจกส่องหลังนะครับเป็นแบบดิจิตอลแล้วตัวนี้เองจะเป็นสปอยเลอร์ที่สามารถเปิดขึ้นมาได้นะครับเป็นแบบไฟฟ้าโลโก้ Avatar นะครับที่เดียวกันแล้วก็โซนนี้ครับจะเป็นพื้นที่ของไฟ LED เวลาที่เราใส่เกียร์ถอยเข้ามานะครับแล้วก็เขาจะแสดงอยู่บนโซนนี้นะครับนี่เป็นกระจังโซนด้านหลังคล้ายคลึงเดิมไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะฮะคราวนี้มาดูเรื่องของเกี่ยวกับพละกำลังของตัวมอเตอร์แล้วก็กำลังการชาร์จด้วยพูดเรื่องของแบตเตอรี่ก่อนทุกรุ่นนะฮะต้องบอกเลยว่าทุกรุ่นของ Avatar 11ตั้งแต่ Ultra ที่เปิดมาเนาะ Ultra นี่เป็นขับหลังอย่างเดียว Ultra All Wheel Drive ขับ4แล้วก็ฝั่งของ Royal Edition ก็ขับ4นะครับใช้แบตเตอรี่ NMC เซตเดียวกันครับ 116.79 กิโลวัตต์ชั่วโมงจาก CATL นั่นคือแบตเตอรี่ที่เขาใช้อยู่ในรุ่นนี้ไม่ได้มีแบตเล็กแล้วดังนั้นทำให้ระยะทางครับสูงสุดที่วิ่งได้ไกลสุดจะอยู่ในรุ่นขับเคลื่อนล้อหลังก็คือตัว Ultra อยู่ที่680 กิโลเมตร NEDC นะครับส่วนรุ่นที่เป็น All Wheel Drive สำหรับตัว Ultra All Wheel Drive ระยะทางจะหดลงมาสักประมาณ50กิโลอาจจะเหลืออยู่ที่630กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นะครับแล้วก็ใช้สถาปัตยกรรมแบบ800โวลต์ครับ DC รองรับการชาร์จอยู่ที่240กิโลวัตต์ AC รองรับ11กิโลวัตต์รองรับ V2L 3.3 กิโลวัตต์นะครับตัวนี้ที่ให้มาในเรื่องของการชาร์จแล้วก็ความเร็วในการชาร์จครับ 30% ไปจนถึง 80% ใช้ระยะเวลาที่25นาทีนะครับอย่าลืมว่า 30-80 เนี่ยแบตของเขานะ 116.79 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะแบตบิ๊กเบิ้มเลยทีเดียวนะครับต่อมาครับเรื่องของพละกำลังตัวนี้ถ้าเป็นขับเคลื่อนล้อหลังธรรมดาในรุ่น Ultra นะครับจะอยู่ที่230กิโลวัตต์หรือว่า313แรงม้าครับตัว All Wheel Drive นะฮะจะอยู่ที่395กิโลวัตต์หรือ537แรงม้าครับทั้งรุ่นที่เป็นตัว All Wheel Drive ของธรรมดานะกับ Royal Edition แรงเท่ากันมอเตอร์เท่ากันหมดเลยนะครับส่วนของแรงบิดนะฮะในตัวขับหลังจะอยู่ที่350แล้วก็ตัว All Wheel Drive จะอยู่ที่641นะครับแล้วอัตราเร่งนะครับ0ถึง100จะอยู่ที่ 6.9 วินาทีสำหรับรุ่นขับหลังแล้วก็รุ่น All Wheel Drive จะอยู่ที่ 4.8 วินาทีนะครับนี่คือภาพรวม overall ของสเปคภายนอกนะครับและเดี๋ยวเราไปดูสเปคภายในกันแบบเร็วๆก่อนที่จะไปรับชมประสบการณ์การขับขี่ของรุ่นนี้ว่าเป็นอย่างไรหลักๆโดยรวมนะฮะสำหรับภายในเองก็คือเรื่องของสีคล้ายคลึงเดิมนั่นแหละก็จะมีให้เลือกนะครับเดี๋ยวผมขึ้นชาร์ตสีเอาไว้ให้ว่าตัวที่เป็นอัลตร้าธรรมดามีสีอะไรให้บ้างนะครับแล้วก็ตัว All Wheel Drive มีสีอะไรให้บ้างมันจะจับสีกันระหว่างตัวรถที่อยู่ภายนอกแล้วก็ตัวสีที่อยู่ภายในของตัวนี้อาจจะมีการเพิ่มมูลค่าของการที่เราจะเปลี่ยนสีจากสีดำเป็นสีอื่นๆมีสีขาวสีเทาด้านอะไรเงี้ยก็จะขึ้นชาร์ตเอาไว้ให้ดูตามในนั้นได้เลยแต่หลักๆของภายในครับที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือเรื่องราวของเบาะคู่หน้าจะเป็น Zero Gravity Seat แบบคู่ครับแล้วก็ทุกเบาะนะครับทุก4ที่นั่งเลยนะฮะจะรองรับเบาะอุ่นเหมือนกันหมดเบาะเย็นหรือว่าที่เป็นเบาะลมนะเหมือนกันหมดแล้วก็เบาะนวดเหมือนกันหมดด้วยนะครับนี่คือเรื่องราวของระบบภายในและยังไม่รวมถึงพวกระบบซอฟต์แวร์เดี๋ยวผมจะไปเล่าให้ฟังในช่วงที่เป็นการขับขี่ไปพร้อมๆกันครับมาชมประสบการณ์การขับขี่กันนะครับกับ New Avatar 11 Minor Change ถ้าเป็นการดีไซน์ภายในเนี่ยจะมีความคล้ายคลึงเดิมนะครับก็เป็นเบาะ5ที่นั่ง
สำหรับรุ่น Ultra กับรุ่น Ultra All Wheel Drive ที่มาใหม่นะครับแต่ก็เสริมด้วยนี่แหละเรื่องของเบาะ Gravity Seat ครับเราสามารถปรับได้ครับในเมนูของการตั้งค่าพวกเบาะนะครับเนี่ยก็จะมีเมนูเนี่ยเรื่องของเนี่ยการปรับเบาะที่นั่งนะครับตรงนี้แล้วก็กดเลือกได้เลยนะครับแล้วก็เรื่องความสะดวกสบายอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเบาะอุ่นเบาะเย็นมีให้ทุกตำแหน่งเลยนะครับถือว่าอันเนี้ยเสริมความสะดวกสบายลำโพงก็จัดเต็มครับ Meridian มาให้เครื่องเสียงนี่แบบฉ่ำๆเลยแล้วก็ได้ลองฟังเพลงแล้วนะคุณภาพโอ้ฟินเพราะรองรับ 7.1.4 ด้วยนะครับระบบเสียงรอบทิศทางแล้วก็คุณสามารถที่จะตั้งค่าเกี่ยวกับเรื่องของโหมดเอฟเฟกต์เสียงได้ด้วยนะจะเอาแบบไหนโรงภาพยนตร์มีพลังแบบล้อมรอบหรือแบบดั้งเดิมมีเสียงจำลองให้อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆคลึงกับของเดิมนะครับมาของใหม่กันสักหน่อยเริ่มกันที่ฝั่งของตัวซอฟต์แวร์ก่อนเนาะจะเป็นฝั่งของนี่ครับศูนย์รวมความบันเทิงเราใช้งานฟีเจอร์พวก YouTube Prime Video Apple Music นะฮะแล้วก็ Tune In Radio ฝั่งของ Spotify ก็ built in มาให้ด้วยเลยนะครับดังนั้นการฟังเพลงเนี่ยคุณมีทั้ง Spotify มีทั้งจุก Music มีทั้งApple Music ใช่ไหมที่อยู่ในฝั่งของนี่ศูนย์รวมความบันเทิงเนี่ยมี Apple Music เลือกเอาเลยว่าคุณจะฟังอะไร YouTube ก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้วตัวนี้เองเนี่ยต้องบอกว่าเขาสามารถให้ใช้งานทั้งจอใหญ่แล้วก็จอผู้โดยสารด้วยนะฮะก็สามารถเปิดได้จากตัวจอเล็กได้เลยนะครับแนะนำว่าถ้าเปิด YouTube ระหว่างขับรถก็ให้ฝั่งของผู้โดยสารเป็นคนจัดการดีกว่านะครับเราก็ตั้งใจขับรถไปและนอกจากนี้ครับอีกอย่างหนึ่งที่ได้รับการพัฒนาขึ้นมาคือระบบช่วยขับขี่เป็นระบบ Auto Lane Change นะครับที่ว่าเราเปิดการใช้งาน IACC หรือว่า Intelligent Cruise Control นะครับเราสามารถที่จะเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บนะระบบก็จะใช้กล้องรอบคันในการตรวจสอบทั้งข้างหน้าข้างหลังข้างๆก่อนที่จะทำการเปลี่ยนเลนให้ผมก็เปิดมาที่เลนซ้ายนะครับก็ให้เขาเปลี่ยนให้นะเขาจะควบคุมความเร็วดูรถข้างหน้าข้างหลังให้นะฮะเพื่อความปลอดภัยพอเปลี่ยนเลนเสร็จปุ๊บเขาก็จะปิดไฟเลี้ยวให้เห็นไหมเขาก็จะตามคันข้างหน้าด้วยนะครับนี่อันนี้ครับก็จะเป็นการที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับให้เราได้ใช้งานอย่างสะดวกสบายใครที่เดินทางไกลบ่อยๆฟีเจอร์นี้ผมว่าได้ใช้บ่อยคุณก็เปิด IACC ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เอามือจับพวงมาลัยแต่พวงมาลัยเพราะว่าตัวรถเองก็จะมีการสอบถามเราเรื่อยๆว่าเรายังขับรถนะคือเอาง่ายว่าเขาจะเช็คเรานั่นแหละว่าให้เราขับรถอยู่ผมได้ลองใช้งานมาขามาที่เราขับรุ่น All Wheel Drive ก็เปิดใช้งานฟีเจอร์นี้มาตลอดเพราะว่าตัวกล้องรอบคันตัวเรดาร์ที่ทำงานร่วมกันเนี่ยเขาก็จะช่วยให้เราขับขี่ได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเท่าที่ลองสัมผัสมาการเบรกการเปลี่ยนเลนค่อนข้างที่จะปลอดภัยแล้วเวลาที่ไปใกล้ๆคันข้างหน้าเขาก็จะเว้นระยะห่างแล้วมันจะมีช่วงที่ผมพยายามทดสอบตัวการเข้าโค้งด้วยนะสมมุติเราเป็นถนนหลักเนี่ยแล้วก็จะวนนะเขาเรียกว่าเป็นวนโค้งค่อนข้างใหญ่ถ้าสมมุติว่าจัดการไม่ดีควบคุมความเร็วไม่ดีอาจจะมีหลุดโค้งได้นะครับแต่ตัวเนี้ยเราได้ลองจากที่เราตั้งความเร็วไว้ประมาณสัก80กว่าแล้วเขาก็จะพยายามลดความเร็วมาแล้วโค้งมันหักเยอะเขาลดลงเหลือประมาณสัก35เองเพื่อให้ตัวรถสามารถบังคับให้อยู่ในเลนได้อันเนี้ยค่อนข้างที่จะประทับใจเลยคราวนี้อาจจะมีคนสงสัยว่าแล้วถ้าเราอยู่เลนซ้ายสุดอย่างนี้แล้วเปิดไฟเลี้ยวเขาจะเปลี่ยนเลนให้ไหมคำตอบคือเขาไม่เปลี่ยนนะเพราะว่าเขาจะมองว่าเป็นเส้นทึบเห็นที่หน้าจอเขาจะขึ้นว่าเป็นสีแดงๆก็จะไม่สามารถเปลี่ยนเลนได้เขาจะเปลี่ยนเฉพาะฝั่งของเส้นที่เป็นเส้นประเท่านั้นแล้วก็สภาพแวดล้อมปลอดภัยนะครับอันนี้คือระบบช่วยขับขี่ที่ทำให้เราขับขี่อวตารวันๆได้สบายใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับต่อมาครับหัวใจหลักสำคัญอีกอย่างหนึ่งเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงระบบช่วงล่างอย่างที่เล่าให้ฟังเกี่ยวกับระบบของช่วงล่างแบบไฟฟ้าหรือว่า MR Suspension นะครับวิธีการให้เข้ามาในโหมดของการขับขี่ครับตอนนี้เราขับขี่อยู่ในโหมดประหยัดพลังงานครับเขาก็จะปรับให้เหมาะสมการใช้งานนะเพราะเรื่องมันเป็นคอมฟอร์ตเขาก็จะปรับจูนเนี่ยตามที่เขากำหนดมาให้หรือสปอร์ตเขาก็จะปรับให้นะครับมาในโหมดของกำหนดเองพอมาในโหมดกำหนดเองตัวนี้เราจะเห็นว่าอัตราเร่งเราสามารถเลือกได้ว่าจะแบบไหนสบายมาตรฐานสปอร์ตการกู้คืนพลังงานจะแบบไหนแล้วก็ให้เลื่อนมาที่ข้างล่างสุดครับมันจะมีคำว่าความสบายในการลดแรงสั่นสะเทือนคืออยู่บริเวณตรงจุดนี้เราสามารถที่จะปรับได้3ระดับคือคอมฟอร์ตพอเราปรับแบบนี้ครับระบบไฟฟ้ากับคอยสปริงจะทำงานร่วมกันก็จะทำให้ช่วงล่างของเรามีความนุ่มนวลถ้าหากว่าเราเจอทางที่มีคลื่นทางที่มีรอยขรุขระรอยต่อ
มันจะมีการซับที่นุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าหากว่าเราปรับเป็นมาตรฐานก็จะมีความแข็งขึ้นระดับหนึ่งนะฮะเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนขึ้นและยิ่งปรับไปสปอร์ตนะครับก็ยิ่งจะมีความตึงมากขึ้นนะครับก็จะเหมาะกับการใช้งานในแต่ละสถานะนะครับเมื่อวานพวกเราได้ลองขับขี่มาโดยเฉพาะในเส้นถนนบางนาตราดข้างล่างนะไม่ใช่ข้างบนช่วงนั้นเราจะรู้ว่าเขามีการทำถนนที่ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะเราก็จะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนนะว่าการซับแรงกระแทกนั้นเป็นอย่างไรนะฮะและโดยเฉพาะช่วงที่ผมขึ้นคอสะพานครับประทับใจมากเราจะรู้ว่าถนนที่มันมีสะพานขึ้นแล้วก็จะลงถ้าเราขึ้นไปแรงๆครับรถมันเหินแล้วมันก็จะพอมันพุ่งขึ้นไปแล้วมันก็จะโดดตึ้งเนี่ยอันตรายค่อนข้างมากนะครับคันนี้ครับตอนที่ผมขึ้นไปนะลองว่าเป็นยังไงขับขึ้นไปสักประมาณ90พอขึ้นเนินปุ๊บตัวรถมันขึ้นไปละตัวล้อมันขึ้นมาตามครับเพื่อมารับแล้วก็ไปกันต่อโอ้โหแบบเนียนกริปอันนี้เป็นความรู้สึกที่สามารถจับสัมผัสได้เลยและพอเรามาวิ่งในเส้นทางด่วนแบบเนี้ยทางด่วนที่เราวิ่งมาทางโซนพัทยาเนาะเราก็จะเห็นว่ารถต้องบอกว่าแอบสังเกตรถ คันก่อนหมายถึงอวตารวันรุ่นก่อนหน้าเพราะว่าช่วงล่างมันแตกต่างกันค่อนข้างเยอะเพราะผู้ใช้งานอวตารส่วนใหญ่ก่อนหน้านี้เขาบอกว่าช่วงล่างมันนิ่มไปแล้วก็ทำให้เวลาการบัมป์กับรีบาวกลับคืนมามันกว่าจะจบมันแอบนานนิดนึงนะมันก็แบบดึงอะไรประมาณเนี่ยแต่รอบนี้เนี่ยก็มีความกระชับมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแค่ตัวคอมฟอร์ตเองเนี่ยมันก็ทำให้ตัวรถค่อนข้างต้องบอกว่านิ่งและยิ่งเฉพาะความเร็วนะฮะถ้าคุณเป็นคนขับที่แบบว่าสัก120นะครับในถนนแบบนี้นะครับในการเปลี่ยนเลน change lane เนี่ยผมลองแล้วเมื่อวานนะครับก็โอเคเลยนะครับตัวรถนี่กระชับค่อนข้างดีและอย่างที่บอกครับในฟีเจอร์ของ MR Suspension เวลาที่เราเข้าโค้งหนักๆโชคอีกด้านหนึ่งถ้าหากเข้าโค้งซ้ายโชคด้านซ้ายมันจะแข็งขึ้นนะฮะจะทำให้ตัวรถนั้นมีบาลานซ์ที่ดีไม่ใช่แค่เรื่องของความนุ่มนวลแต่คือเรื่องของความปลอดภัยทำให้ขับขี่ได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้นโดยราคาของเขาทำมาเท่าเดิมบางคนก็บอกว่าขึ้นมา100,000เนี่ยไม่ใช่คือเขาตัดรุ่นที่เป็น standard ออกไปให้เหลือเฉพาะรุ่น long range ในราคาเท่ากันคือ 2.299 นะครับคุณก็จะได้ตัวนี้แล้วก็ฟีเจอร์ใหม่ๆที่ผมเล่าให้ฟังส่วนอื่นๆนะครับก็เหมือนเดิมครับพวกหนังแนปป้าสีภายในทูโทนแต่ถ้าเป็นรุ่นตัวเริ่มต้นคือรุ่นอัลต้าอาจจะมีสีล้วนพวกสีดำล้วนอะไรเงี้ยมาให้ส่วนอื่นหลังคาคล้ายๆเดิมนะครับมีกรองแสงมาให้ประมาณหนึ่งนะครับถ้าหากว่าวันไหนที่ไม่ได้แดดร้อนมากเมื่อวานเราขับมาฝนตกค่อนข้างเยอะก็สบายๆครับแต่ถ้าวันไหนที่มีแดดเยอะๆนะฮะก็อาจจะต้องหาอุปกรณ์ป้องกันความร้อนกันสักหน่อยนะครับม่านแบบไหนก็ได้หาเลยตามต้องการบางศูนย์ผมเห็นว่าเขาอาจจะแถมพวกม่านไฟฟ้ามาให้ด้วยไม่ใช่ม่านไฟฟ้าเขาเรียกว่าฟิล์มไฟฟ้าติดตั้งไปจะสามารถปรับความเข้มได้อันนั้นก็ช่วยได้ระดับหนึ่งครับแต่ถ้าหากยังไม่พอนะก็จะมีม่านบังแดดของทางลักเซสลานะครับก็เป็นแบรนด์ของพวกเราเองนะฮะที่ติดไว้บนกระจกได้เลยเป็นสุญญากาศครับก็เก็บขอบเนียนเรียบเป็นผ้าหนังกลับผ้าซูเอตก็เข้ากับภายในของตัวรถอวตารวันเป็นอย่างดีนะครับใครสนใจก็สามารถหามาใช้งานกันได้เรามีตัวแทนจำหน่ายมากกว่า19แห่งแล้วทั้งจำหน่ายแล้วก็ติดตั้งนะครับสามารถสั่งซื้อออนไลน์ไปให้ที่ร้านติดก็ได้หรือใครจะติดเองก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่าช่วยป้องกันความร้อนให้กับตัวรถแอร์ทำงานน้อยลงด้วยนะฮะทำให้ขับขี่ได้อย่างนุ่มนวลด้วยสำหรับช่วงล่างใหม่รวมถึงอากาศเย็นด้วยป้องกันแสงแดดหน้าไม่เป็นฝ้าด้วยนะครับส่วนฟีลลิ่งการขับขี่อื่นๆนะครับแน่นอนครับว่ารุ่นที่เป็นตัว Dual Motor เนี่ยพละกำลังเขามากขึ้นมันแรงบิด600กว่าแรงม้า500กว่านะครับคือการขับขี่ขับ2กับขับ4เนี่ยมันแตกต่างกันอยู่แล้วรุ่นที่เป็นขับ4เนี่ยมันทำได้ดีกว่านะครับแล้วยิ่งถ้าหากว่าใช้พวกโหมดสปอร์ตนะมันก็จะอัตราเร่งก็จะตอบสนองดีนะครับแต่ว่าคาแรคเตอร์ของอวตารเนี่ยเราต้องรู้อย่างนี้ก่อนว่ามันแตกต่างกับตัว Tesla หน่อยนะ Tesla เวลาที่เราปรับสปอร์ตแล้วเราเหยียบปึ้งเลยเนี่ยมันก็จะกระชากเลยแต่ว่าของอวตารเนี่ยในช่วงห่วงแรกตอนที่เราจุ่มไปครับมันจะหน่วงนิดนึงก่อนแล้วค่อยขึ้นนะฮะมันจะไม่แบบปึ้งไปเลยเนี่ยนะครับแต่ว่าเวลาถ้าได้ขึ้นไปแล้วครับก็แบบนะก็จะค่อยๆไหลขึ้นยาวๆไปท็อปสปีดของคันนี้ครับอยู่ที่200กิโลเมตรต่อชั่วโมงทุกรุ่นนะครับแต่แตกต่างกันแค่เรื่องของแรงบิดแล้วก็แรงม้าใครชอบสายขับเคลื่อนแบบ4ล้อก็เลือกเป็น all wheel drive ไปหรือว่าเป็น Royal Edition ไปเลยก็ได้เช่นเดียวกันแต่ถ้าใครชอบ
สายประหยัดคิดว่า313แรงม้ามันเพียงพอสำหรับเราแล้วก็รุ่นนั้นก็เพียงพอนะวิ่งได้ไกลด้วยนะครับ680กิโลเมตร NEDC ส่วนที่เราลองขับมานะครับแล้วก็การบริโภคพลังงานเท่าที่ได้ลองขับเมื่อวานที่เป็น Rear Wheel Drive ก่อนนะฮะการกินพลังงานของเราต่ำสุดจะอยู่แถบ17กว่านะครับ 17.7 ราวๆนี้พุ่งขึ้นมาถึงประมาณ19ด้วยความที่มันก็จะมีทั้งขับช้าแล้วก็ขับเร็วนะฮะก็เลยได้มิกซ์กันรวมๆประมาณนี้ครับแล้วเมื่อวานเรานั่งกันมา3คนด้วยมีผมแล้วก็มีน้องๆทีมโปรดักชันอีก2คนนะครับคันนั้นเราก็จะเฉลี่ยอยู่สักประมาณ17 18 19ราวๆนั้นมีขับเร็วบ้างช้าบ้างฝนตกด้วยแล้วถ้าเป็นตัว All Wheel Drive นะครับมันจะมีเพื่อนเราเขาขับมาด้วยนะรวมๆกันตัวเลขก็จะอยู่หลักระดับ20ซึ่งถือว่าก็เอาเรื่องเหมือนกันสำหรับรถไซซิ่งขนาดนี้แล้วด้วยตัวรถเองน้ำหนักมันเยอะด้วยเพราะให้แบตใหญ่แบต 116.7 กิโลวัตต์ชั่วโมงเนี่ยก็เลยได้อัตราการบริโภคพลังงานแบบนี้นะครับอันนี้คือเรื่องของพลังงานนะฮะส่วนระบบอื่นๆความปลอดภัยมีจัดเต็มให้เหมือนเดิมครับมีกล้องรอบคันมาให้บันทึกให้ได้มีออโต้พาร์กิ้งมาให้นะครับระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัติซึ่งก็ได้ลองแล้วฟังก์ชันทำงานได้หลากหลายอย่างถอยตรงขนานหรือว่าเอียงก็ทำได้ความเร็วในการถอยค่อนข้างที่จะเร็วแล้วก็การหาช่องถ้าหาว่าเต็ม10การหาช่องจอดเนี่ยผมให้อยู่ประมาณ8นะครับแล้วก็ความแม่นยำเนี่ยผมให้อยู่สักประมาณ8เช่นเดียวกันคือมีให้ได้ใช้แหละแต่ยังไงก็ต้องพยายามดูตัวรถไปด้วยไม่อยากให้แบบมั่นใจรถแบบ 100% นะครับคิดซะว่ามันคือระบบช่วยที่จะทำให้เราถอยจอดได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นแต่ก็ไม่ควรที่จะไว้ใจ 100% นะครับแต่โดยรวมภาพรวมโอเวอร์ออลแล้วสำหรับ Avatar วันรอบนี้ทำมาให้ดีขึ้นในจุดที่ได้รับการร้องขอแล้วกันครับโดยเฉพาะเรื่องของตัวช่วงล่างก็ปรับมาให้ส่วนตัวซอฟต์แวร์ก็เพิ่งออกมาแบบเต็ม full steam ที่ทำให้เรารู้สึกว่ารถของเราสามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นก็จะมีการปรับปรุงเข้ามาเรื่อยๆนะครับยังไงก็ลองอัปเดตกันเดี๋ยวรอกันสักพักหนึ่งก็น่าจะทยอยให้อัปเดตกันในทุกๆรุ่นนะครับทั้ง07แล้วก็วันน่าจะได้ประสบการณ์การขับขี่การใช้งานตัวรถที่ดีมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับใครที่อยากจะลองก็สามารถไปลองขับขี่ได้ครับสำหรับ New Avatar 11ตัวรุ่น Minor Change นะครับราคาเท่าเดิมเพิ่มเติมคือมีตัว All Wheel Drive มาให้เลือกด้วยเหมาะสำหรับใครที่อยากจะได้รถคันใหญ่ SUV พรีเมียมมีความหรูหราแล้วก็มาพร้อมเทคโนโลยีทั้งเรื่องช่วยการขับขี่ที่ดีขึ้นแล้วก็ฟีเจอร์อะไรต่างๆอยู่บนถนนเองคันนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างโดดเด่นสวยงามเลยทีเดียวนะครับมียอดขายมากกว่า 2,500 คันสำหรับ Avatar ในประเทศไทยแล้วก็คืบหน้าขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวปีนี้ครับจะมีรุ่นใหม่เข้ามาด้วยนะจะเป็นรุ่น Avatar 06T จะเป็นรถทรงวากอนสไตล์รถครอบครัวแต่เป็นสายซิ่งหน่อยนะครับก็จะมาให้พวกเราได้เลือกกันก็รอชมกันว่าเมื่อไหร่ตอนไหนนะเดี๋ยวเราถ้าหากว่ามีโอกาสได้ไปร่วมงานเปิดตัวรอบนั้นหรือว่าการทดลองขับก็จะมีการอัปเดตข่าวมาให้พวกเราได้ชมกันเรื่อยๆเนาะโอเคฝากไว้เพียงเท่านี้ครับไปที่ศูนย์ใกล้บ้านของคุณได้เลยที่อวตารนะฮะเราขับจากอวตารบางนามาซึ่งเป็นศูนย์ใหญ่นะครับหลากหลายที่ก็ไปหาได้เชียงใหม่ก็มีเช่นเดียวกันหลายๆที่ก็จะมีเช่นเดียวกันก็ลองไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมดูนะครับคลิปนี้คงฝากไว้เพียงเท่านี้ครับหากมีคำถามอื่นเพิ่มเติมหรือว่ามีข้อมูลมาแลกเปลี่ยนกันก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปของพวกเราได้เลยแล้วก็ที่เพจของเรานะครับ iMode Drive ไว้เดี๋ยวพบกันในรอบหน้าครับฝากกดติดตามทั้ง2ช่องทางของพวกเราด้วย iMode Drive Fanpage แล้วก็ YouTube iMode Official ผมต้อม iMode ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับอันนี้ใช้โหมดการขับขี่อยู่นะที่มองกล้องบ่อยๆเพราะว่าใช้โหมดนี่ช่วยขับขี่ของเขาอยู่ครับเยี่ยมเลยWow.